สวัสดีจ้าวันนี้เราอยู่ลำตะคองนะเหมือนเดิมตอนนี้โยนเบ็ดได้2 คันแล้วได้มาแล้วแต้มแรก2 คันเลยนะเข้าเลยนะปลาเข้าทันทีทันใดวันนี้ไม่ได้ลงที่เดิมนะมีนาเขาลงอยู่เราก็มานี่กับน้องลูกแก้วสวัสดีค่ะอมตลอดเลยเดี๋ยวเก็บปลาหมานเข้ากระชังก่อนจ้ามันหมานได้2 คันนี่อุปกรณ์ยังอยู่นี่เลยนะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะจ้ะมาลุยกันต่อจ้ามันหมาน